ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนมันหมู่ที่ 13 ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ผู้ดูแลโครงการคือนายอดิศร เหล่าสะพาน ซึ่งเป็นกำนันของตำบลขามเรียงค่ะ ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะได้รับการก่อตั้งให้เป็นหมู่บ้านโดยกระทรวงมหาดไทยนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2521 ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ หมู่บ้านแห่งนี้มีการปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา พืชผักสวนครัว แล้วก็การเพาะเห็ดค่ะรวมถึงการเลี้ยงไก่งวงและอื่นๆ อีกมากมายค่ะ โดยศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันทำการเกษตรแบบผสมผสานโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยแบ่งพื้นที่ 21 ไร่เป็นสัดส่วนดังนี้พื้นที่ทำนาประมาณ 1.5 ไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นประมาณ 5 ไร่บ่อปลา 4 บ่อประมาณ 3.5 ไร่พื้นที่เลี้ยงสัตว์โรงเห็ดอื่นๆประมาณ 7 ไร่ที่อยู่อาศัยอาคารศูนย์ประมาณ 4 ไร่ด้วยกันค่ะ ความเพียรความว่าจิตตัวเพียรเนี่ยคืออยู่ตรงที่ว่าตัวเราทุกคนมันไม่พอเหมือนกันตามฐานภาพตัวเองทำขนาดไหนไม่เดือดร้อนทำขนาดไหนไม่สร้างปัญหาให้ตัวเราท่านบอกว่าไม่ให้สร้างคนอื่นนะตัวเราเหมือนกับว่าสมมติพ่อพอเพียงมีรถพอเพียงตามฐานะอีกคนหนึ่งไม่มีรถสักคันเลยคนนี้ก็พอเพียงตามฐานะสภาพตัวเองแต่คนหนึ่งมีฐานะมีเป็นบริษัทเป็นโรงงานมีรถเป็นเยอะเนี่ยก็ตามฐานะสภาพของแล้วก็การเหมือนกับส่วนที่สองเกี่ยวกับท่าเรื่องการจริงทำพอดีกำลังตัวเองถ้าทำมากขายไม่ได้คนซื้อไม่พอมันมากกว่าการกำลังกันปัญหาเกิดขึ้นแต่ทำน้อยเกินไปใช่ไหมมันก็ไม่พอจริงหรอกเป็นปัญหาแล้วทำขนาดไหนก็จะพอเราเนี่ยกำลังของตัวเองเราต้องกำลังของตัวเองแล้วท่านถึงบอกว่ามีเหตุมีผลดูกำลังเจ้าของก่อนแล้วก็ถ้าทำอะไรก็ตามดูบริเวณแล้วให้เหมาะสมกับสภาพสิ่งแวดล้อมตัวเองด้วยเอาไม่ใช่ว่าอยู่สารคามปลูกเงาะปลูกทุเรียนอากาศไม่ให้ปลูกไม่ได้แล้วก็ต้องดูว่าสภาพอากาศแล้วคนกินไม่แถวนี้ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไปส่งกรุงเทพราคาขนส่งมันสูงมันไปได้มันไปไม่ได้นะท่านก็บอกว่าการของคำว่าสิ่งอยู่เปลืองทำอะไรก็ตามให้ตามฐานะภาพความเหมาะสมของตัวเองการปลูกชายสมมติปลูกชายนะพื้นที่อย่างพ่อเลี้ยงไก่ปลูกชายครับเมื่อก่อนเนี่ยมันต้นทุนสูงประยุกต์ใช้หญ้าเรามีไหมเอาหญ้าตามภาพของประยุกต์ใช้เอาหญ้าให้กินและเปลือกมันล้างเนี่ยให้ผสมมาหมักแล้วก็มาผสมกับลำกับมาลดต้นทุนปรับประยุกต์ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ทั้งใบกล้วยต้นกล้วยที่เราปลูกเอามาให้ตัดกิ่งคือตรงนี้ประยุกต์ใช้สิ่งที่เรามีอยู่สมมติทำข้อไก่บางครั้งเรามีไม้แล้วก็ไม้ถ้ามีไม้เราก็ดูตามฐานะภาพเราต้องเอาปรับมาใส่ให้กับสภาพนี้ด้วยเองไม่ใช่อย่างอาหารการกินเมื่อก่อนคือถ้าเราทำอาหารได้แล้วทำแล้วเป็นอาหารไม่ต้องซื้อไม่ใช่ว่าทำแล้วไปขายแล้วไปซื้อกินอันประยุกต์ไม่เป็นทำไปแต่ลดรายจ่ายลงประยุกต์สิ่งที่มันเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็นเรื่องปลูกมะกรูดประจำเป็นอาหารสุดท้ายไม่ต้องไปซื้อของประยุกต์มาปรับเปลี่ยนแปลงคือการแต่งตัวเมื่อก่อนเราแบ่งแต่เมื่อคนเข้ามาเยอะเราต้องปรับให้มันเข้ากับบริบทเข้ากับสิ่งเข้ามาตัวเกลี่ยที่เมื่อก่อนพุทธะแค่1 ลูกใช้บริเวณของตัวเองแล้วคนเข้ามาเยอะต้องการใช้น้ำแล้วพูดประการสภาพให้แล้วพุทธะเพิ่มขึ้นมันเลยเป็นแบบผสมผสานเพราะเมื่อก่อน20 ไร่เราพุทธะต้อง6 ไร่เมื่อก่อนดำนาเนี่ย7 ไร่เดี๋ยวนี้ดำนาแค่ไร่เปลี่ยนทำไมถึงเปลี่ยนเพราะพื้นที่ดำนาถ้าเราปลูกอย่างอื่นปรับให้เบอร์
รายได้มันจะมากกว่าพื้นที่ทำนาเราก็ทำให้พอกินเถอะแล้วมาปลูกไม้ผลปลูกพืชผักเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกตรงนี้รายได้มันจะเพิ่มขึ้นพื้นที่เท่าเดิมแต่กำผลต่างขึ้นนี่อยากจะเลี้ยงพื้นที่เพาะเห็ด2 งานเอาไม่ถึง2 งานประมาณเอา2 งานมีได้ล้านถ้าทำนาที่นี่กี่ไร่กันไม่ถึงกินขายได้1 ล้านเอาเลี้ยงไก่งวงพื้นที่เลี้ยงไก่งวงแค่นี่ประมาณเกือบ2 ไร่มีละล้านกว่านะตลาดเข้ามาเราก็มีเครือข่ายเราส่งแล้วถ้าเราอยู่ที่ว่าต้นไม้ข้างบนมันต้นไม้ด้านล่างนี้กันก็เป็นเรื่องของในประเทศสภาพมันเจ็บต้นไม้ที่ทำไปหน้าร้อนเราไม่ร้อนถ้าเจ็บไม่ได้สายจะไม่เป็นนั่งใต้ร่มไม้คือมันสบายเลยสบายแต่ถ้าไปนั่งอยู่ใต้อาคารล่ะกับใต้ร่มไม้ล่ะตัวนี้คนจะนั่งดูกันบรรยากาศต่างกันเพราะอาคารมันถ้ามันมีแอร์มันร้อนลมไม่ปลุกมันร้อนนี่พอเวลาลมพัดหน้าแล้วมันพัดมาดันมันพัดผ่านใต้ร่มไม้ตะวันต้นไม้ขายออกที่ออกมาพัดลมพัดมาเรามันจะทำดึกเพราะเราปลูกเราต้องดูทางของลมด้วยไม่ใช่ว่าปลูกทางใต้ลมเราเหนือลมเย็นไหมไม่เย็นให้เราปลูกทางที่เหนือลมแล้วลมพัดมาไอเย็นเข้ามาเราสระน้ำที่ด้านหน้าด้านเหนือพัดไอ้น้ำเข้ามาใต้ต้นไม้ผ่านความเย็นเข้ามาเรามันเย็นลูกแต่ถ้าเราวางแผนออกแต่ถ้าเราวางแผนไม่ได้เย็นอย่างเช่นคณะของเราครับสระมันมีอาคารหลายหลังเลยถ้าจะไม่เหมือนของคณะพยาบาลมันจะอาคารด้านหน้าใช่ไหมเวลาลมพัดมาเข้ามาด้านนี้มันจะเย็นแต่ของเราด้านนี้มันเป็นอาคารใช่ไหมแล้วต้นไม้มันเลยไม่เย็นน้ำมันทางทิศใต้ใช่ไหมมันก็พัดออกไอ้น้ำขึ้นมาถ้าอยู่ทางเหนือมันจะพัดเพราะเราเป็นสระด้านนี้เวลาพัดเข้ามาผ่านทางต้นไม้เอาจิ้มเข้ามาที่เย็น2 ไก่อยู่ด้านล่างมูลสัตว์มูลไก่มันก็ลงมาให้ต้นไม้กิน อันนี้คือตามราคาการแบ่งสัดส่วนเลยใช่ไหมค สั รั ด บ ส่วนเลยเราก็มุมจัดเราก็ดูแผนที่ของเราดูเยอะเรามีสัดส่วนตรงไหนเราทำตรงไหนแต่เราทำถ้าเรามองภาพเป็นมันจะได้ไม่ได้ แต่เราได้รับผลประโยชน์น้อยมันต่างกันถ้าปลูกต้นไม้เราต้องดูแสงตะวันด้วยแสงตะวันเนี่ยถ้ามาด้านนี้เราปลูกต้นไม้ใหญ่ด้านนี้ออกไปด้านนี้เราปลูกเวลาปลูกพืชป่าต่างๆแสงมันจะไม่บังแต่ทางด้านเหนือลมมาเมื่อประทะต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กจะไม่เป็นปัญหามันเป็นแนวกระตุ้นให้บ้านเราก็จะมาทำเป็นต้นไม้เล็กต้นกล้วยเราไม่หักเพราะมันขาต้นไม้ใหญ่ดันไปหมดนี่เราว่าการวางแผนแล้วส่วนไหนเราจะทำเป็นบ้านเรือนส่วนนี้เลยเราต้องวางแผนทั้งหมดแต่ถ้าเราไม่วางแผนเราไม่ดูก่อนปลูกประมาณ10 ปีดิเสียดายลูกจะทำไม้ลายใหม่หมดต้นไม้เราก่อนเราต้องวางแผนผังเราต้องเอาพื้นที่ของเรามาดูก่อนส่วนไหนเราทำเป็นถ้าทำแล้วถ้าทำไปเหมือนกับต้นใหม่นับหนึ่งใหม่แต่ถ้าเราวางแผนผังมันจะไม่เราทำตลอดไม่เกี่ยวเลยการที่เรายิ่งพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเราวางแผนผังเราต้องวางระยะ20 ปี30 ปีข้างหน้ามองพื้นที่อย่ามองเดี๋ยวนี้30 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองทำไมถึงมองกัน30 ปีข้างหน้าต้นไม้เนี่ยเราสามารถสร้างบ้านได้ช่วงนั้นแต่ถ้าไม่ถึงมันจะตัดเสียดายแล้วมันก็ทำลายมันตรงนี้ถ้าถึงเราทำลายไป